สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟอนต์วันนี้ไปดูนักท่องเที่ยวกันนักท่องเที่ยวรอลงเรือรับประทานอาหารเรือดินเนอร์เรือสำราญรอบค่ำซึ่งที่เอเชียทีคแห่งนี้เยอะมากๆทุกครั้งที่มาและเยอะทุกวันด้วยขอเชิญเพื่อนๆชมภาพชมบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆนะคะ